สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องเอกครอบครัวอีกแล้วค่ะวันนี้เอกจะมาทำเมนูง่ายๆถ้าพูดถึงเมนูบ้านๆที่อร่อยโดนใจของคนไทยจะขาดเมนูนี้ไม่ได้เลยค่ะปลาทูทอดกรอบเนื้อหวานๆราดด้วยพริกขี้หนูสวนกระเทียมรสจัดจ้านเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดหอมกระเทียมเจียวฉ่ำๆแค่คิดก็น้ำลายสอแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะรับรองว่าทำง่ายอร่อยถูกใจแน่นอนเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะวันนี้เอซื้อปลาทูสดมาครึ่งโลได้4ตัวค่ะ40บาทก็ตกตัวละ10บาทค่ะมีพริกขี้หนูสวนล้างทำความสะอาดแล้วค่ะประมาณ1ทัพพีแล้วแต่ชอบเลยนะคะเพื่อนๆจะนำพริกขี้หนูสวนไปโขลกหยาบๆค่ะกระเทียมปั่นเรียบร้อยค่ะน้ำเปล่า2ทัพพีเดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงนะคะส่วนผสมว่าต้องใช้อะไรบ้างซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะซอสปรุงรสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะน้ำจิ้มไก่1ช้อนโต๊ะเราจะผสมไว้แบบนี้เลยเพื่อง่ายในการผัดเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเปิดแก๊สเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปเพื่อทอดปลาทูสดของเราจะใช้ไฟแรงได้เลยค่ะจะใส่ขิงเพิ่มความหอมเพื่อไม่ให้ปลาทูของเรามีกลิ่นคาวใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเราจะใช้ไฟแรงทอดเลยค่ะเราจะใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะตอนทอดเราจะไม่กลับปลาทูค่ะจะทอดจนกว่าอีกฝั่งหนึ่งสุกแล้วเราให้กลับนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขิงขึ้นก่อนค่ะขิงจะช่วยให้น้ำมันหอมขึ้นและเมื่อปลาทูสดทอดสุกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของขิงติดมาด้วยทำให้ปลามีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทอดปลาให้กรอบไม่ติดกระทะก็คือต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดสังเกตง่ายๆเมื่อน้ำมันมีควันบางๆลอยขึ้นมาแต่ถ้าหยดน้ำลงไปเล็กน้อยมีเสียงชาดทันทีนั่นแหละค่ะน้ำมันของเราพร้อมแล้วเมื่อน้ำมันได้ที่แล้วค่อยๆวางปลาทูลงไปในกระทะทีละตัวอย่างเบามือเราต้องใช้กระทะค่อนข้างหนาทอดปลาทูแล้วใช้ไฟแรงได้เลยแต่ใครที่มีกระทะบางๆก็ใช้ไฟอ่อนได้เลยค่ะตักขึ้นเลยเราจะพักให้เสด็จน้ำมันก่อนใส่น้ำมันลงไปเอากระเทียมลงไปเลยกระเทียมที่ปั่นแล้วใช้ไฟแรงแล้วก็หมั่นคนเขาเรื่อยๆค่ะได้ประมาณนี้นะคะลดไฟเลยค่ะตักขึ้นเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะตักขึ้นเลยประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะสุกขึ้นอีกค่ะไปพักไว้ก่อนต่อมาเราจะมาเริ่มผัดแล้วนะคะใส่พริกขี้หนูลงไปขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะใส่ส่วนผสมที่เราผสมไว้ลงไปเลยผัดให้เครื่องปรุงของเราสุกใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวชิมรสชาตินะคะได้ที่ยังอร่อยมากเลยปิดแก๊สเลยค่ะจัดจานสวยๆค่ะเสร็จแล้วเราจะเอาน้ำซอสราดลงไปเลยค่ะฉ่ำๆเลย แล้วเราก็นำกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะโรยลงไปเลยสุดๆน่าทานมากเลยค่ะทุกคนนี่แค่นี้เราก็จะได้ปลาราดพริกกระเทียมเจียวอร่อยแล้วค่ะเห็นสีสันน่าทานขนาดนี้กลิ่นหอมฟุ้งขนาดนี้คงไม่ต้องบอกนะคะว่าอร่อยแค่ไหนปลาทูทอดราดพริกขี้หนูสวนกระเทียมจานนี้รับรองว่าถูกปากทุกคนในครอบครัวแน่นอนทำแล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะหรือใครที่มีเคล็ดลับความอร่อยเพิ่มเติมก็มาแบ่งปันกันได้เลยถ้าลองทำตามแล้วรสชาติถูกใจอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปจัดการกับปลาทูจานนี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย